สวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านวันนี้ผมก็มีเรื่องของผีมาเล่าให้ฟังเอาเป็นว่า2 เรื่องเลยนะครับเป็นผีคูณ2เลยเรื่องแรกตอนนั้นผมอยู่ป.5 ผมไปสวนกับพ่อแล้วพ่อจะเอากับข้าวใส่ถ้วยวางไว้บนเถียงแล้วเอาไม้ไผ่ที่ถักไว้เหมือนเป็นที่ครอบแมลงวันครอบไว้ครับแล้วก็ไปทำงานสวนผมก็ตามพ่อไปครับแต่พอเที่ยงกลับมาปรากฏว่ากับข้าวที่วางเอาไว้หมดเกลี้ยงเลยครับแต่ข้าวในกระติบยังเหมือนเดิมผมกับพ่อก็งงว่ามันหายไปไหนจนเราต้องจี่ข้าวกินแทนเพราะกับข้าวมันหายไปหมดแล้วครับพอมาวันที่2พ่อก็เอากับข้าววางไว้เหมือนเดิมอีกแต่วางไว้ในตะแกรงที่ทำด้วยไม้ไผ่ห้อยกับหลังคาเฉียงไว้สูงประมาณ1 เมตรกว่าครับเพราะพ่อคิดว่าน่าจะเป็นสุนัขที่มาแอบกินแล้วพวกเราก็ไปทำงานสวนกันครับพอกลับมาก็ปรากฏว่ามันหายไปอีกพ่อก็เลยงงวันนั้นพวกเราก็ได้จี่ข้าวกินอีกครับพอมาวันที่3พ่อกับผมทำเหมือนเดิมแต่พ่อวางกับข้าวไว้บนพื้นเถียงเลยนะครับแล้วก็ชวนผมไปทำงานสวนเหมือนเดิมแต่เดินไปได้สักพักพ่อก็พาผมย่องกลับมาทางป่ากล้วยที่พ่อปลูกไว้มากมายแล้วมองหาที่เหมาะมาแอบดูเถียงน้อยครับเถียงที่พ่อปลูกไว้ในสวนทำพื้นสูงขึ้นมาจากดิน2 เมตรเลยนะครับใช้ต้นยางเป็นต้นใหญ่กว่าโคนขาผู้ใหญ่ทำเป็นเสาครับจะมีเสาทั้งหมด9 ต้นหลังใหญ่ใช้ได้เพราะถ้ามากันหลายคนก็ขึ้นไปนอนบนเถียงได้ทุกคนแบบไม่เบียดกันครับผมกับพ่อแอบดูเถียงน้อยเพื่อจับขโมยอยู่ไม่นานครับขอย้ำนะครับตอนที่พวกผมแอบจับขโมยเวลาเกือบเที่ยงนะครับตอนที่ผมใจลอยมองไปทางอื่นแต่ผมไม่รู้ว่าพ่อยังมองไปที่เถียงหรือเปล่าผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนยกชามสังกะสีวางลงบนพื้นค่อนข้างแรงครับผมก็มองมาที่เถียงหลังน้อยผมเห็นคนไม่ใส่เสื้อสภาพเหมือนคนที่สติไม่ค่อยดีตัวเลอะดำเหมือนคนถอดเสื้อผ้าลงไปในเตาถ่านนะครับผมจับกระเซิงยาวประมาณไหล่กางเกงสีดำขาดแบบกระลุ่งกระลิ่งเลยนะครับกำลังยกชามที่พ่อใส่กับข้าวขึ้นมาใกล้ๆปากแล้วใช้มือล้วงกินแบบมุมมามรีบๆแต่ไม่ได้สนใจมองไปทางอื่นนะครับจะมองแค่ชามกับข้าวเมื่อพ่อเห็นดังนั้นพ่อเลยตะโกนไปว่าเฮ้ยไอ้ขโมยพอพ่อพูดจบเขาก็ทิ้งชามลงพื้นแล้วกระโดดเกาะต้นยางต้นที่ใกล้กับเถียงต้นใหญ่ประมาณตัวเด็กเล็กๆกอดมิดพอดีแล้วปีนขึ้นไปบนยอดยางอย่างรวดเร็วครับผมมองดูเหมือนลิงเลยคือไต่ขึ้นแบบเร็วมากแล้วก็ไต่อ้อมไปอีกทางตรงใกล้จะถึงยอดยางแล้วครับผมกับพ่อก็วิ่งไปแหงนหน้ามองดูแล้วพ่อก็บอกว่าเป็นใครลงมาแต่ไม่มีใครครับไม่มีเงาของสิ่งมีชีวิตข้างบนเลยครับต้นยางเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้มีกิ่งก้านหนามากจนคนแอบได้นะครับ
มันจะเป็นเหมือนท่อนสูงขึ้นไปแทบจะไม่มีกิ่งก้านเลยก็ว่าได้พ่อก็เดินอ้อมดูหลายรอบแล้วก็มองหน้าผมเพราะข้างบนไม่มีใครเลยครับผมถามพ่อว่าคืออะไรพ่อก็ได้แต่สายหน้าครับเพราะพ่อคงไม่รู้จะตอบยังไงและตั้งแต่นั้นกับข้าวก็ไม่เคยโดนขโมยกินอีกนะครับเรื่องที่สองเกิดขึ้นตอนที่ผมไปเที่ยวน้ำตกกับเพื่อนๆครับตอนนั้นปิดภาคเรียนน้ำตกบนเขาใกล้บ้านจะเป็นน้ำตกที่สวยงามมากมีลานสไลเดอร์ด้วยเลยจากลานสไลเดอร์ลงมาจะเป็นแอ่งน้ำที่ใสและลึกมากครับทุกคนที่ไปเที่ยวก็จะไปว่ายน้ำในแอ่งอย่างสนุกสนานแล้วก็เล่นสไลเดอร์ตอนที่พวกผมกำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนานอยู่ดีๆก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาตรงกลางแอ่งเลยครับใกล้ๆผมเลยผมตกใจร้องเฮ้ยว่ายน้ำเข้าไปเกาะโขดหินแล้วมองมาที่เธอก็ว่ายน้ำเล่นอยู่ไปมากลางแอ่งเลยครับเพื่อนทุกคนก็มองไปที่เธอแล้วก็ถามกันเองว่าใครวะเพื่อนที่อยู่รวมในกลุ่มก็บอกว่าไม่รู้ว่ะมาตอนไหนวะเธอว่ายน้ำไปมาในกลางแอ่งแล้วก็ว่ายเข้าไปอีกฝั่งขึ้นไปนั่งกอดเข่าอยู่บนโขดหินครับเธอใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงขาสั้นสีแดงแล้วเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มคนหนึ่งก็ตะโกนถามเธอไปว่าเธออยู่แถวนี้เหรอเธอก็มองมาที่พวกเราแล้วก็ยิ้มให้แต่ไม่ตอบก้มหน้าลงไปมองน้ำแล้วก็อยู่นิ่งๆทุกคนก็มองไปที่เธอสักพักก็หันมาเล่นน้ำกันต่อไม่ได้สนใจเธออีกครับไม่นานก็มีเสียงคุยกันเดินมาเป็นกลุ่มใหญ่ดูจากการแต่งตัวน่าจะเป็นหน่วยกู้ภัยกับชาวบ้านครับพอมาถึงหน่วยกู้ภัยก็บอกให้พวกผมไปรวมอีกด้านของน้ำตกแล้วก็กระโดดลงไปในแอ่งพร้อมกัน 4-5 คนเห็นดำผุดดำว่ายอยู่ไม่น่าจะนานครับผมก็เห็นพวกเขาช่วยกันอุ้มร่างเด็กคนหนึ่งขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ช่วยกันปฐมพยาบาลอยู่นานแต่เธอก็ไม่ฟื้นครับตอนแรกพวกผมก็ตกใจนะครับมองดูแล้วคุยกันเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ไม่มีใครตอบนะครับจนเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มร้องขึ้นมาเบาๆว่าเฮ้ยพวกเรามองหน้าเธอแล้วเธอหันไปมองทางโขดหินฝั่งตรงข้ามที่เห็นผู้หญิงเสื้อดำนั่งก้มหน้าอยู่พวกผมพากันเอะใจเลยชวนกันค่อยๆเดินเข้ามาชะเง้อชะแงะมองดูเด็กที่ทีมกู้ภัยกำลังปฐมพยาบาลอยู่พอพวกผมมองเห็นได้ชัดก็มองหน้ากันแล้วพวกผมก็อุทานออกมาพร้อมกันว่าใช่เลยใช่แล้วครับเธอคือเด็กผู้หญิงที่พวกผมเห็นว่ายน้ำอยู่คนเดียวนั่นแหละครับแต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ไม่ดีมันเกิดขึ้นตอนไหนพวกผมไม่ได้ถามผู้ใหญ่เพราะไม่นานพวกเขาก็พาศพเด็กเดินเข้าหมู่บ้านไปครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าผีๆแบบคูณ 2มาเล่าให้ฟังอีกนะครับท่านใดที่มีเรื่องหลอนๆผีๆก็นำมาแชร์ได้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ